โอเคสวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตั้งปั๊มน้ำแบบง่ายเสร็จภายในไม่เกิน10 นาทีนะครับแต่มีข้อแม้นะครับคือควรจะเป็นยี่ห้อเดียวกันสาเหตุก็คือถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันตรงที่น้ำเข้าจากตรงนี้ครับมันจะพอดีกันกับรุ่นเก่านะครับอันนี้คือตัวปั๊มใหม่ของเก่าจะเป็นตัวนี้นี่นะครับคือยี่ห้อนี้มันเป็นบริษัทลูกของฮิตาชินะครับตัวนี้ตัวเก่าก็ใช้มานานมากแล้วส่วนอันนี้เป็นตัวใหม่ที่เราซื้อมานะครับนี่ตัวใหม่ที่เราซื้อมา150 วัตต์นะครับตัวนี้ก็150 วัตต์เพราะฉะนั้นเราไปแล้วควรเราปั๊มเราเสียแล้วควรจะบอกขนาดเขาว่าของเก่าเราใช้เท่าไหร่นะครับตัวนี้150 วัตต์หรือว่าฮิตาชิเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่น้ำเข้านะครับมันจะพอดีกับตัวใหม่เนี่ยฮะตัวนี้นะครับมันจะพอดีกันนะครับลองเทียบดูกับของใหม่นะครับของใหม่อยู่ด้านนี้นี่ตัวนี้พอดีกันพอดีเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเสียเงินช่างให้ช่างมาต่อมาทำท่อใหม่ตรงนี้ครับเราควรจะใช้ยี่ห้อเดียวกันเพราะว่าก็แค่เอามาถอดตัว2 ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่ครับก็ของเดิมเนี่ยคาดว่าตัวนี้น่าจะเสียนะครับปั๊มก็เลยอาการก็คือเสียบปลั๊กแล้วปั๊มน้ำจะทำงานตลอดไม่ยอมตัดนะครับนี่ก็คือสัญญาณที่เสียคราวนี้เรามาดูว่าอุปกรณ์และเครื่องมือที่เราจะใช้กับตัวใหม่นะครับคือเดิมทีตัวนี้ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยชุดของเขาเลยจะเป็นตัวนี้นะครับชุดตัวนี้มียางนะครับแล้วก็ตัวต่อท่อนะครับตัวนี้ของเดิมมันจะถูกติดอยู่อย่างนี้ทั้ง2 ข้างนะครับด้านนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ด้านนี้ตัวหนึ่งเพราะนั้นเราก็ทำการถอดออกนะครับถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันเลยคิดว่าน่าจะง่ายถ้าเปิดนั้นเนี่ยมันเป็นบริษัทลูกเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมเลยใช้ตัวเก่าเพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่ต้องมานั่งทำต่อท่ออะไรตรงนี้แต่ถ้าคนไหนเพื่อนคนไหนต่อเป็นก็ง่ายครับแต่ผมขี้เกียจก็คิดว่าน่าจะต้องเสียเวลากับเครื่องมืออีกนิดนึงแล้วตอนแรกก็คือกะว่าจะใช้ยางตัวนี้แต่ปรากฏว่ายางของตัวรุ่นใหม่ฮิตาชิเนี่ยมันคนละขนาดกับยางตัวเก่าของ ITC นะครับแต่ที่โชคดีคือรูที่น้ำเข้าท่อเนี่ยมันใส่ได้พอดีเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ชุดนี้นะครับชุดนี้เป็นชุดของเก่าของปั๊มเดิมนะครับแล้วเราก็ติดตั้งเข้าไปอันนี้เราก็เก็บเป็นอะไหล่นะครับเผื่อกรณีสมมุติถ้าต่อไปในอนาคตยางตัวนี้มันขาดหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องให้ช่างมาต่อตรงนี้ให้หรือถ้าคนไหนต่อเป็นก็ทำเองได้ครับแต่อันนี้ผมขี้เกียจก็เลยใช้ของเก่าไปส่วนอุปกรณ์นะครับที่ใช้ก็มีแค่นี้ครับประแจเลื่อนนะครับก็จะมีมุนน็อต4 ตัวนะครับ1 2นะครับ3 4นะครับแค่นี้พอตอนที่เราเสียบพอที่เราจะติดตั้งเนี่ยข้อแรกคือเราควรจะปิดระบบวาล์วน้ำนะครับแล้วเราก็ควรจะติดไฟนะครับเวลาที่เราติดตั้งควรจะปิดวาล์วน้ำปิดไฟเวลาถอดออกเนี่ยมันจะมีน้ำไหลออกมาจากของเก่าคือตรงนี้กับตรงนี้นะครับก็เตรียมผ้ามาซับไว้โอเคพอเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับเราจะต้องหมุนตรงนี้ตัวนี้นะครับอันนี้ที่เขาทางพนักงานขายเขาแนะนำก็คือเปิดขึ้นมานิดนึงนะครับให้มันเหมือนกับเปิดฝามันนิดนึงครับสาเหตุก็คือเมื่อเราเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เปิดน้ำเข้าเนี่ยให้น้ำมันไหลออกมาปุ๊บแล้วเราก็รีบปิดนะครับแล้วเราก็หมุนให้แน่นขันให้แน่นนะครับขันให้มันแน่น
พื่อที่ว่าน้ำจะเข้าไปถึงเต็มนะครับก็คือสมมุติว่าเราเปิดอันนี้เรียบร้อยเราเปิดน้ำปึ๊บนะครับแล้วเราก็ควรจะมีผ้าเตรียมไว้นะครับผ้าแล้วเราก็เปิดสวิตช์ไฟพอไฟเข้าปุ๊บน้ำมันจะไหลขึ้นมาปุ๊บเราก็รีบหมุนปิดนะครับแล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะครับปิดให้เรียบร้อยก็จบนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากติดตั้งแล้วระบบการทำงานเป็นยังไงนะครับข้อแนะนำนะครับเมื่อน้ำล้นออกมานะครับเราควรจะถอดปลั๊กออกนะครับแล้วทำการเช็ดให้แห้งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่เรียบร้อยใช้งานได้ปกติคือเมื่อเราเปิดกล่องมานะครับก็จะมีคู่มือนะครับกับใบรับประกันตอนแรกผมก็เปิดมาผมก็เจอตัวนี้ครับชิ้นส่วนนี้ซึ่งผมก็งงพออ่านก็ปรากฏว่าสำหรับกรณีประมาณว่าถ้าเราต่อท่อนะครับลงไปปั๊มน้ำจากบ่อครับตัวนี้ก็จะเหมือนกับท่อนะครับแล้วก็นี่เป็นระดับน้ำที่อยู่ในบ่อตัวนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนกับกองใบไม้อะไรอย่างเงี้ยครับกองของกิ่งไม้ชิ้นใหญ่ไม่เข้าไปในท่อเพื่อที่ว่ามันจะดูดน้ำขึ้นมานะครับอย่างกรณีบ้านผมเนี่ยไม่ได้ใช้ครับก็น้ำจะไหลจากแทงน้ำบนดาดฟ้าไหลเข้าตัวเครื่องปั๊มน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับเก็บเป็นอะไรครับตัวนี้ก็คือปั๊มน้ำใหม่ที่เราติดตั้งนะครับก็เป็นฮิตาชิวอเตอร์ปั๊มนะครับจะรับประกัน10 ปีสำหรับมอเตอร์นะครับตัวนี้เป็นรหัสสำหรับเครื่องนี้จะเป็นตัวปั๊ม150 วัตต์นะครับก็ประมาณนี้ครับติดตั้งแล้วนะครับต่อเข้ากับปลั๊กของตัวนี้จะเป็นปลั๊ก3 ตานะครับเป็นแบบระบบที่แบบต่อกับสายดินนะครับเวลาที่เกิดไฟลัดวงจรนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับหวังว่าเพื่อนๆจะติดตั้งเองได้นะครับง่ายๆครับผมข้อแนะนำก็อย่างที่บอกก็คือควรจะซื้อรุ่นเดียวกันนะครับถ้าเราไม่อยากยุ่งยากที่จะต้องต่อท่อตรงนี้ใหม่นะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นทางน้ำเข้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าของเดิมยี่ห้อเดิมไม่ดีจะเปลี่ยนยี่ห้อนะครับก็อาจจะต้องยุ่งยากหน่อยนิดเดียวครับเรื่องระบบน้ำเข้าขอบคุณมากครับที่รับชม